สวัสดีครับคลิปนี้มาชมขั้นตอนการ install Raspberry Pi OS ใส่ตัว Raspberry Pi 5 นะครับสำหรับกรณีนี้ผมจะเปลี่ยน SD card จากเดิมที่เป็นสีม่วงที่มาจาก Raspberry Pi เองนะครับผมจะเปลี่ยนมาเป็น SanDisk ตัวนี้ซึ่งสเปคค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ก็เขาเขียนไว้สามารถที่จะอ่านได้170 เมกะไบต์ per sec สามารถเขียนได้80 เมกะไบต์ per sec อันนี้คือสเปคของเขานะครับรุ่นนี้ก็เหมาะกับกล้องความละเอียดสูงนะครับเป็นสีแดงทองนะครับผมจะ install โดยการถอดตัวนี้ออกเลยแล้วก็เอาไว้ใช้งานต่อนะครับผมจะมาทดสอบดูว่าเราสามารถสลับไปสลับมาระหว่างการ์ดได้ไหมอย่างเช่นตัวนี้เป็น Raspberry Pi OS ธรรมดาแล้วตัวนี้เป็น Raspberry Pi OS ซึ่ง install โปรแกรมอื่นๆแล้วเราสลับใช้ไปมาดูว่าได้หรือเปล่านะครับผมจะ install โดยการใช้ตัวนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อที่จะดูว่าขั้นตอนของการ install Raspberry Pi OS เป็นยังไงสำหรับมือใหม่นะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับขั้นตอนก็เป็นไปตามคู่มือของเขาที่เอาไว้หน้าเว็บเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงบ้างนะครับสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ในการติดตั้ง Raspberry Pi OS นะครับก็ประกอบไปด้วย 1. Micro SD card เพื่อที่จะทำหน้าที่เป็น Hard Disk ของ Raspberry Pi นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น USB Card Reader นะครับตัวนี้ก็เอาไว้อ่านการ์ดแล้วก็เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ใส่การ์ดเข้าไปแบบนี้พร้อมแล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับปกติแล้วคอมพิวเตอร์เจอก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากที่เราเสียบ USB เข้าไปแล้วตัวคอมพิวเตอร์ก็จะเห็นไดร์โผล่ขึ้นมา1ไดร์นะครับขนาด59.4 กิกก็คือตัวนี้แหละซึ่งเป็น Micro SD สีแดงทองเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้ก็จะว่างๆอยู่นะครับหลังจากนั้นให้คุณเปิดเบราว์เซอร์ Chrome หรือ Firefox ก็ได้นะครับค้นหา Raspberry Pi OS Download นะครับหลังจากนั้นก็จะเห็นเว็บไซต์ประมาณนี้ขึ้นมาให้คุณเข้ามาที่ Raspberry Pi OS นะครับพอกดเข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้มีให้ดาวน์โหลด for Windows ตัวนี้นะครับดาวน์โหลด for Mac OS for Ubuntu จะเป็นตัว install Raspberry Pi OS เขาเรียกว่า Raspberry Pi Imager นะครับคุณก็ดาวน์โหลด for Windows มาก็จะเป็นไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับตัวนี้ Imager 1.8.1 นะครับหลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกครับพอดับเบิลคลิกเสร็จก็จะได้หน้าตาแบบนี้ก็ install ครับจะเป็นการ install Imager เป็นโปรแกรมหนึ่งที่เอาไว้เบิร์น Raspberry Pi OS นะครับเสร็จแล้วก็รันเลยครับเป็นการทำงานซึ่งเขาจะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่เอาไว้เขียน hard disk ของ Raspberry Pi นะครับเขามีการแจ้งว่ามี new version of Imager available นะครับก็ดาวน์โหลดเลย yes ครับผมก็เพิ่งดาวน์โหลดนะแต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงมี new version แล้วนะครับก็โอเคไม่เป็นไรครับยังไม่ดาวน์โหลดก็ได้มาลองอีกทีถือว่าเราใช้เวอร์ชัน 1.8.1 ก็แล้วกันนะครับจริงๆก็เพิ่งดาวน์โหลดก่อนที่จะทำคลิปนี้แหละนะครับหลังจากนั้นคุณก็ชูด storage ครับ storage เจอแล้วเป็นไดร์นี้นะครับเขาจะเห็นเลยว่าไดร์ E เป็นขนาด 63.9 กิกนะครับก็คือ 64 เพื่อความชัวร์เรามาดูก็เป็นไดร์ E จริงๆนะครับตัวนี้พร้อมเบิร์นนะครับพร้อมที่จะเขียนข้อมูลลงไปหลังจากนั้น choose device ครับเรา device ที่เราจะใช้ก็คือเป็น Raspberry Pi 5 ตัวนี้แหละครับที่เขาจะฟิกว่าจะเบิร์นแบบไหนเข้ากับตัว Raspberry Pi โมเดลอะไรทำให้เราไม่สามารถที่จะสลับไปมาได้จำเป็นจะต้องเบิร์นสำหรับ Raspberry Pi 5 ถ้าเราเบิร์นตัว SD card สำหรับ Raspberry Pi 5 หลายๆตัวเราก็น่าจะสลับกันได้เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสลับไปมาได้หรือเปล่านะครับทั้งที่อยู่ใน
เวอร์ชัน Raspberry Pi 5 เหมือนกันก็ควรจะได้นะครับโอเคผมเลือกตัวนี้หลังจากนั้น choose OS ครับ OS ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ตัวแรก recommend ครับที่เขาเขียนวงเล็บด้านหลังตรงนี้นะครับ recommend โอเคพร้อมนะครับตัว mass storage เราเลือกแล้วตัวนี้โอเคพร้อมนะครับแล้วก็ next ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะเป็นการถามว่าจะ edit ค่า setting ต่างๆหรือเปล่าปกติปุ่มที่เป็นตรงกลางจะเป็นสีเทาอยู่นะครับถ้าคุณต้องการ edit คุณก็กด edit แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการ edit คุณก็กด no นะครับแต่ผม edit นะ edit ไปแล้วก็เซฟแล้วรอบหนึ่งนะครับผมกดปุ่ม edit ตอนแรกมันเป็นสีแดงผมก็สามารถตั้งชื่อ Raspberry Pi ตัวนี้ได้นะครับผมตั้งเป็น RASPBERRY PI 5ตรงๆอย่างนี้เลยครับ .local นะครับชื่อล็อกอินแล้วก็พาสเวิร์ดตั้งแล้วก็ตัวที่เป็น Wi-Fi ก็ให้เชื่อม Wi-Fi 5G นะครับตัวนี้ลองโชว์ SSID โชว์พาสเวิร์ดดูถูกต้องนะครับ Wireless LAN Country ประเทศนะครับก็เลือกเป็น TH ถ้าเกิดเลื่อนตรงนี้จะเลื่อนเร็วขึ้นครับ TH โอเคแล้วก็ Set Locale ก็คือ Time Zone ครับแล้วก็คีย์บอร์ดครับครบแล้วลองมาดู Service ครับจะ enable ตัว SSH หรือเปล่านะครับก็ยังก็ได้เพราะว่าเราต่อหน้าจอได้ตัว Raspberry Pi 5 ต่อหน้าจอได้ก็ยังไม่ต้องใช้ Secure Shell ก็ได้ผ่านหน้าจอเลยนะครับออปชันอื่น Play Sound when finished ก็คือถ้าเบิร์นเสร็จแล้วก็ให้เล่นเสียงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยครับไม่เป็นไรครับเสร็จแล้วก็เซฟโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วก็โอเคครับ yes เลยเขาบอกว่าข้อมูลที่อยู่ในตัว micro SD card จะถูกลบทั้งหมดโอเคเลยไหม yes เลยครับเขาก็เตรียมเขียนจะเป็นการเขียนข้อมูลลงไปยัง micro SD card นะครับปกติแล้วการเขียน OS พวกนี้จะขนาดใหญ่มากนะครับผมก็คิดว่าเขาน่าจะดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาอยู่นะครับผมลองสังเกตดูว่าเขาเอาข้อมูลจากไหนมาเขียนเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้ว OS ของ Raspberry Pi คือมันน่าจะตัวโตพอสมควรนะครับพอมาสังเกต Wi-Fi ก็ได้เห็นว่ามีการเซนด์ receive ค่อนข้างเยอะหมายความว่า receive ตัวนี้39 Mbps เนี่ยก็คือการดาวน์โหลดนะครับเหมือนเขาดาวน์โหลดไฟล์มาจากอินเทอร์เน็ตเลยเหมือนเขียนแล้วก็จะมีขั้นตอนการ Verify อีก1รอบนะครับใช้เวลาประมาณ10นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับทั้งการเขียนตัว micro SD card แล้วก็การ Verify นะครับเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าจอมาเป็นแบบนี้ You can now remove SD card from reader ก็คือเอาไปใส่ตัว Raspberry Pi 5 ได้แล้วนะครับ Continue ก็เป็นอันเสร็จครับกับการติดตั้งตัว Raspberry Pi OS ใส่ตัว micro SD card นะครับเสร็จแล้วก็ถอด micro SD มาใส่ที่ Raspberry Pi ครับใส่แบบนี้เลยนะครับแทนที่ของเดิมหลังจากนั้นก็เสียบเมาส์ USB ครับเสียบคีย์บอร์ดด้วยตัวนี้ของผมเป็นคอมโบนะครับหลังจากนั้นก็เตรียมเมาส์คีย์บอร์ดให้เรียบร้อยครับพร้อมนะครับผมก็มีตัว Micro HDMI ที่จะมาต่อจอนะครับแล้วก็สายมาเสียบกับตัว Raspberry Pi พอร์ตที่1นะครับโอเคพร้อมหลังจากนั้นเสียบไฟครับเดี๋ยวผมจะเสียบไฟตรงนี้เลยพร้อมแล้วก็เปิดสวิตช์ครับตอนนี้ Raspberry Pi กำลังบูตนะครับโอเคกำลังขึ้นมาแล้วครับมาแล้วเป็น Raspberry Pi OS 64 บิตนะครับก็
ก็จะมีการวอร์มทีหนึ่งนะครับมีการวอร์มแล้วก็ดับไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้คือเสียงพัดลมของ Raspberry Pi เหมือนติดหยุดประมาณ2รอบเพื่อที่จะเคลียร์อะไรบางอย่างนะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของเขาแต่ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยให้เขาบูตขึ้นมาจนเสร็จเรียบร้อยด้านล่างมีตัววิ่งเรียบร้อยนะครับเหมือนเข้า Windows แรกๆก็จะเป็นทำนองนี้นะครับโอเคมาแล้วมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ Connect Wi-Fi MacMan 50 ได้ IP 192.68.7.2/6 มามุมขวาบน Wi-Fi เชื่อมต่อแล้วเนี่ยครับเขาจะเห็น Wi-Fi 5G ด้วย 2.4G ด้วยเหมือนมีสัญลักษณ์เสียงนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเสียงจะออกมาตรงไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าไม่มีลำโพงก็อาจจะต้องหาซาวด์การ์ดที่เป็น USB มาเสียบเข้าไปนะครับก็จะเป็นคอมพิวเตอร์เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะลองตัวซาวด์การ์ดที่เป็น USB มาเสียบแล้วใช้งานให้เห็นภาพชัดว่าเขาจะกลายเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วเล่นมีเดียได้จริงๆชัดๆทุกกรณีได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูต่อไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นเมนูแบบนี้นะครับสำหรับเมนูก็จะมีเบื้องต้นก็คือ Linux ดีๆนี่เองเป็น Debian Linux นะครับก็จะมีอินเทอร์เน็ตมี Firefox มี Chrome ที่สามารถใช้งานได้นะครับมีซาวด์ด้วยนะครับ VLC ด้วยผมจะลองเปิด Chrome ดูเลยนะครับเราสามารถเล่น Chrome ได้เลยออกเน็ตได้แล้วขึ้นมาเป็น Raspberry Pi ในหน้านี้เหมือนสามารถสั่งซื้อได้ประมาณนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น youtube.co.th นะครับเขาก็โหลดขึ้นมาถือว่าโหลดครั้งแรกนี่เร็วขนาดนี้ก็โอเคเลยนะครับครั้งแรกแคชเนี่ยต้องโหลดเยอะพอสมควรก็พรึบเลยเดี๋ยวจะลองทดสอบคลิปที่คิดว่าชัดๆตัวนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอที่มีความละเอียดสูงสุดก็ Full HD ครับโอ้ค่อนข้างทำงานได้เร็วนะผมจะเปิดเต็มจอโอเคเลยนะครับสามารถเล่นไฟล์ Full HD ได้รายละเอียดชัดถือว่าไม่ได้มีการกระตุกอะไรเลยเบื้องต้นก็โอเคครับลอง Full Screen ครับมีกระตุกนิดนึงแต่โดยรวมถือว่าโอเคครับน่าจะเป็นตอนโหลดเฉยๆแต่ตอนที่ทำงานเนี่ยโอเคทำงานได้นะครับเอามาดูหนังเนี่ยโอเคเลยแต่มันไม่มีเสียงครับก็คงต้องหาทางให้มันมีเสียงก่อนนะลองเปิด Transformer 4K ครับดูว่าเขาจะทำงานได้ระดับไหนนะครับมีกระตุกเล็กน้อยเข้าใจว่าน่าจะเป็นกระบวนการโหลดเดี๋ยวรอเขาโหลดนิดนึงนะครับถือว่าโอเคนะทำงานได้นะครับกับเครื่องเล็กเครื่องนี้ก็ถือว่าสเปคแรงพอสมควรรายละเอียดก็โอเคครับคิดว่าน่าจะสามารถเอามาดูหนังได้นะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่โปรแกรมหนึ่งครับก็คือดูหนังผ่านเว็บนะครับหลังจากที่ทดสอบมาสักพักก็มาเจอว่าเสียงออกได้นะครับแต่ว่าเป็นช่องทาง HDMI อย่างเดียวนะครับเหมือนกับเวลาเราต่อทีวีบ็อกอะไรประมาณนั้นต้องหาทีวีหรือหาจอที่มีเสียงออกหรือหาตัวสปิตเตอร์มาแยกเสียงนะครับผมเชื่อมต่อแบบนี้เลยเข้าทีวีโดยตรงนะครับผ่าน HDMI ผ่าน Micro HDMI นี่แหละก็มีเสียงนะครับคุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้ในการเล่นวิดีโอได้สามารถเล่นเต็มจอได้เช่นเดียวกันนะครับค่อนข้างโอเคเหมือนเราใช้ทีวีบ็อกซ์ครับตัวนี้ก็สามารถ
ใช้งานได้แบบนี้เลยนะครับส่วนการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆการตั้งค่าการปริ้นการตั้งค่าสกรีนนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นการแสดงผลอื่นๆ appearance นะครับรวมถึง accessory การใช้งานเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งในรายละเอียดของแต่ละเรื่องนะครับคลิปนี้ผมเอาวิธีการติดตั้ง Raspberry Pi OS แล้วก็ทดสอบเบื้องต้นมาให้ชมนะครับรวมถึงฝั่งด้านขวาบนเนี่ยสามารถเปิดปิดบลูทูธได้แล้วก็สามารถที่จะอัปเดตได้นะครับเขาจะมีโชว์อัปเดตขึ้นมาว่ามีตัวไหนอัปเดตบ้างนะครับแล้วก็เราสามารถ install อัปเดตตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้ในราคาประมาณ 2,500 บาทตามใต้คลิปนะครับสั่ง Official ได้เลยแต่ก็รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวทางไซตอนเทคโนโลยีเขาก็จะวางขายออนไลน์แล้วนะครับก็รอดูสักนิดนึงส่วนท่านใดที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Raspberry Pi หรือต้องการจะดูว่ามีฟังก์ชันไหนที่สามารถใช้งานได้บ้างประยุกต์ใช้งานได้บ้างก็ติดตามช่องอาทิตย์ปัจจุบันไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ Raspberry Pi แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ